ทุกสิ่งที่ได้มาแลกด้วยหยาดเหงื่อและแลกใจ มีอะไรได้มาอย่างง่ายได้ทุกอย่างต้องควรควายในบางครั้งอาจจะทุรนทุรายเธอยังไม่ตายสู้ต่อไปอย่าไปสนคำใครเขาดูถูกเพราะเราไม่ได้ขอข้าวพอมันกินต้องเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเดินไปบินไปเจ้าคือนกเสรี